น้ำตกหมู น้ำตกหมูจ้าย่างหมูนะคะแล้วก็เอามาคั่วสักนิดนึงนะคะใส่ข้าวคั่วบีบมะนาวนะคะใส่พริกป่นนะคะใส่ต้นหอมผักชีนะคะทุกคนแล้วก็ชิมดูก็ได้รสชาติกลมกล่อมอย่างที่เราต้องการแล้วค่ะน้ำตกหมูค่ะมีหอมแดงด้วยนะคะ